ตอกอนุวัตรเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊อ้วนอยู่ติดกับสน.พระพาชัยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหคนเยอะมากนะครับรอสิตอนเที่ยง ตามคิวเลยเนี่ยดู ตามคิวเลยสาวสวย ตามเที่ยง สามนอกจะได้สดมันจะไม่เป็นวันหลัง ก็เที่ยงคิวยาวนิดนึงเสร็จไข่ข้าวลูกชิ้นกับหมูเป็น เล็กธรรมดาไม่เอาลูกชิ้นต้มสองแรง แกงยำสามนอกขายแม่ค้าให้สวยๆนะแม่ยังไม่เคยใช้เลยไม่แปดชิ้น โคโลคุกอันนี้มันมีแบบข้างหน้า พี่เข้า8 คนค่ะ โต๊ะสามนี่ได้ สองให้สองให้สองให้ตั้งสองค่ะ ไม่ตับไม่กิน จะได้ว่าคุณลูกค้าว่าแม่ค้าต้องไม่เขาใส่ได้เอาไปให้กินกับหมูเด้งใช่ไหมนี่ไงเราหันหน้าเข้าหาแม่ค้าไม่ใช่ไม่ใช่ ตั้งดาว น่ากินด้วย เอาเก้าอี้มาด้วยเด็กสาวธรรมดา เดี๋ยวนั่งข้างในด้วยมันเบียดกัน นั่งข้างใน ใช่ใช่ต้องแยกกันสองโต๊ะอะพี่ ได้ก็ได้ โอเคใช่ไหม ไม่มีปัญหาเนาะ พี่ขออะไรเก้าอี้มาให้พี่เราไป เ
ไหนเอ่ยนี่เหรอ ไม่จริงอ่ะ เนี่ยก็ต้องขยายอีกข้อหนึ่งแล้วก็จับลูกบอลเพิ่มเป็น เฮียมาสมัครไหมล่ะ ปลาได้ได้เนี่ยบอกจะมาฝึกงานยังไม่มาเลย